แสงอรุณสาดส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของห้องบรรทมราชินีลืมตาขึ้นอย่างช้าๆเธอนอนมองเพดานอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้นนั่งบนเตียงสายตาทอดมองไปยังที่นอนว่างเปล่าข้างๆความรู้สึกเหงาและคิดถึงแล่นเข้ามาจู่โจมหัวใจอีกครั้งหลายเดือนผ่านไปนับตั้งแต่คำสาปถูกทำลายวังมรณะก็กลับคืนสู่ความเจริญรุ่งเรืองดังเดิมราชินีปกครองบ้านเมืองด้วยความเมตตาและยุติธรรมแต่ในใจลึกๆเธอยังคงคิดถึงพระสวามีที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยราชินีลุกขึ้นจากเตียงเดินไปที่ระเบียงมองออกไปยังเมืองที่กำลังตื่นขึ้นพร้อมรับวันใหม่ผู้คนเริ่มออกมาทำมาหากินเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะดังแว่วมาภาพตรงหน้าทำให้ราชินียิ้มบางๆแต่รอยยิ้มนั้นก็เจือไปด้วยความเศร้าหากท่านได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองในตอนนี้ท่านคงภูมิใจยิ่งนักเธอพูดกับตัวเองเบาๆขณะที่กำลังจมอยู่กับความคิดจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นเชิญเข้ามาประตูค่อยๆเปิดออกไผ่ทองก้าวเข้ามาพร้อมกับถาดอาหารเช้าเขาวางถาดลงบนโต๊ะข้างเตียงแล้วหันมาคำนับราชินีอรุณสวัสดิ์พะยะค่ะฝ่าบาทวันนี้อากาศดีเหมาะแก่การออกไปชมสวนนะพะยะค่ะขอบใจเจ้ามากไผ่ทองแต่วันนี้ข้าคงไม่ออกไปไหนมีเรื่องที่ต้องครุ่นคิดอีกมากมายไผ่ทองมองราชินีด้วยความเป็นห่วงพระองค์ทรงมีเรื่องกังวลพระทัยหรือพะยะค่ะข้าคิดถึงท่านพี่มากไผ่ทองทุกวันที่ผ่านไปข้ารู้สึกว่าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่แต่ข้าไม่รู้ว่าพระองค์อยู่ที่ไหนกันแน่ไผ่ทองพยักหน้าอย่างเข้าใจหม่อมชั้นเข้าใจความรู้สึกของพระองค์พะยะค่ะแต่พระองค์ก็ทรงทำทุกวิถีทางแล้วทั้งส่งคนออกตามหาไปทั่วทุกหนแห่งแต่ก็ยังไม่พบบางทีข้าอาจจะต้องออกตามหาด้วยตัวเองพระองค์จะเสด็จออกตามหาด้วยพระองค์เองมันเป็นอันตรายนักนะพะยะค่ะข้ารู้ว่ามันอันตรายแต่ข้าทนอยู่เฉยๆต่อไปไม่ได้แล้วข้าต้องทำอะไรสักอย่างไผ่ทองนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นหากพระองค์ตัดสินใจจะทำเช่นนั้นหม่อมฉันและเพื่อนๆก็จะขออาสาออกร่วมเดินทางไปด้วยพะยะค่ะขอบใจเจ้ามากแต่ครั้งนี้ข้าขอเดินทางเพียงลำพังนี่คือการเดินทางที่ข้าต้องทำด้วยตัวเองไผ่ทองพยักหน้าแม้จะเป็นห่วงแค่ไหนก็ตามหม่อมฉันเข้าใจพะยะค่ะแล้วพระองค์จะเริ่มการเดินทางเมื่อไรพรุ่งนี้เช้าข้าจะออกเดินทางพร้อมกับดวงอาทิตย์ขึ้นหม่อมฉันจะเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมพะยะค่ะเมื่อไผ่ทองออกไปแล้วราชินีก็นั่งลงที่โต๊ะเขียนหนังสือเธอหยิบปากกาขนนกจุ่มหมึกลงไปแล้วเริ่มเขียนจดหมายถึงขุนนางและประชาชนอธิบายถึงการเดินทางของเธอและมอบหมายให้ไผ่ทองดูแลบ้านเมืองในระหว่างที่เธอไม่อยู่คืนนั้นพระองค์นอนไม่หลับลุกขึ้นมายืนที่ระเบียงอีกครั้งมองดวงดาวบนท้องฟ้าข้าจะต้องตามหาท่านพี่ให้พบไม่ว่าจะต้องไปไกลแค่ไหนไม่ว่าจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคใดข้าก็จะไม่ยอมแพ้ในรุ่งเช้าแสงแรกของวันใหม่เริ่มปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าราชินีสวมชุดเดินทางอย่างเรียบง่ายไม่มีเครื่องประดับหรูหราใดๆเธอสะพายย่ามใบเล็ก
ที่บรรจุเสบียงและของจำเป็นที่ลานหน้าพระราชวังไผ่ทอง แก้วและเมฆรออยู่พร้อมกับม้าคู่ใจของพระราชินี พวกเขาโค้งคำนับเมื่อราชินีเสด็จมาถึงทุกอย่างเรียบร้อยดีพะยะค่ะหม่อมฉันได้เตรียมเสบียงอาหารและอุปกรณ์ที่จำเป็นไว้ให้แล้วขอบใจพวกเจ้ามากข้าฝากบ้านเมืองไว้กับพวกเจ้าด้วยดูแลประชาชนให้ดีล่ะพวกเราจะทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถพะยะค่ะเมฆกล่าวขึ้นขอให้พระองค์เดินทางโดยสวัสดิภาพและพบพระราชาในเร็ววันนะพระเจ้าค่ะแก้วอวยพรแด่พระราชินีจากนั้นพระองค์ก็ขึ้นขี่ม้าหันมามองพระราชวังเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะสะบัดบางเหียนออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ขอบฟ้าที่กำลังสว่างขึ้นเรื่อยๆการเดินทางของพระราชินีเริ่มต้นขึ้นแล้วเธอไม่รู้ว่าจะต้องเจออุปสรรคและการทดสอบอะไรบ้างแต่เธอมุ่งมั่นที่จะเอาชนะทุกสิ่งเพื่อจะได้พบกับท่านพี่ของเธออีกครั้งขณะที่ควบม้าไปบนถนนราชินีก็นึกถึงคำพูดของท่านฤาษีที่เคยช่วยไผ่ทองและเพื่อนๆจงเชื่อมั่นในตัวเองเจ้ามีพลังที่ซ่อนเร้นมากกว่าที่คิดราชินียิ้มให้กับตัวเองก่อนจะพูดเบาๆว่าข้าจะพิสูจน์ให้เห็นว่าข้ามีพลังมากพอที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคเธอคิดไปพลางมองไปยังเส้นทางข้างหน้าที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาไม่รู้ว่าการผจญไปครั้งนี้จะพาเธอไปพบกับสิ่งใดบ้างแต่เธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งด้วยความกล้าหาญและความรักที่มีต่อพระสวามีแสงแดดที่แผดเผาลงมายังร้อนแรงราชินีปาดเหงื่อที่ไหลอาบหน้าสายตามองไปยังเบื้องหน้าที่มีแต่ทะเลทรายสีทองทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตาเธอเดินทางมาหลายวันแล้วจนมาถึงทะเลทรายอันกว้างใหญ่ที่ไม่เคยปรากฏบนแผนที่ใดๆทะเลทรายนี้ช่างกว้างเหลือเกินเฮ้ยเจ้าเองก็คงเหนื่อยแล้วสินะเจ้าม้างั้นเราพักสักหน่อยดีกว่านะราชินีนำม้าของเธอเดินไปยังเนินทรายเล็กๆที่มีต้นปาล์มโดดเดี่ยวยืนอยู่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเลทรายเธอหยิบน้ำและอาหารออกมารับประทานขณะที่นั่งพักเธอก็สังเกตเห็นบางอย่างแปลกประหลาดเงาของต้นปาล์มบนพื้นทรายเคลื่อนที่เร็วผิดปกติราวกับว่าเวลากำลังเดินเร็วขึ้นเธอมองไปรอบๆแล้วก็พบว่าทุกอย่างในทะเลทรายนี้ดูเหมือนว่าจะเคลื่อนไหวในจังหวะที่ผิดปกติจริงๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นเสียงกระซิบลึกลับก็ดังขึ้นในสายลมยินดีต้อนรับสู่ทะเลทรายแห่งการเวลาที่ซึ่งเวลาไม่เคยหยุดนิ่งราชินีลุกขึ้นยืนอย่างตกใจเธอมองไปรอบๆเพื่อหาที่มาของเสียงแต่ก็ไม่พบใครเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งที่นี่เวลาเดินไม่เท่ากันบางจุดเร็วบางจุดช้าผู้ที่เดินทางผ่านทะเลทรายนี้อาจพบว่าตัวเองแก่ลงอย่างรวดเร็วหรืออาจกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งขึ้นอยู่กับว่าเจ้าเดินไปในทิศทางใดเธอฟังด้วยความตกตะลึงเธอมองไปที่มือของตัวเองและพบว่ามันเริ่มเหี่ยวย่นขึ้นเล็กน้อยนี่มันไม่ได้ข้าต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเธอรีบกลับไปที่ม้าของเธอแล้วก็พบว่าเจ้าม้าได้กลายเป็นม้าตัวเล็กๆไปเสียแล้วโอ้ไม่นะเจ้าเป็นอะไรทำไมถึงเป็นเช่นนี้แล้วเสียงลึกลับก็ดังขึ้นอีกครั้งหากเจ้าต้องการออกจากทะเลทรายนี้เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมเวลาของตัวเองจงตามหาน้ำพุแห่งการเวลาที่ซ่อนอยู่กลางทะเลทราย
มันจะช่วยให้เจ้าเข้าใจธรรมชาติของการเวลาและช่วยให้เจ้าออกจากที่นี่ได้เมื่อได้ยินดังนั้นเธอก็ตัดสินใจทันทีเธอหยิบเสบียงและน้ำที่เหลืออยู่ใส่ลงในย่ามแล้วเริ่มออกเดินทางโดยทิ้งลูกม้าไว้ใต้ต้นปาล์มหวังว่ามันจะปลอดภัยเธอเดินไปได้ไม่นานก็พบว่าร่างกายของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆบางครั้งเธอรู้สึกเหมือนตัวเองแก่ลงบางครั้งก็รู้สึกเป็นสาวขึ้นเธอพยายามสังเกตสิ่งรอบตัวและพบว่าทิศทางที่เธอเดินมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราต้องหาจุดสมดุลให้เร็วที่สุดไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วเกินไปจากนั้นเธอก็เริ่มปรับจังหวะการเดินพยายามรักษาสมดุลให้อยู่ในวัยปัจจุบันของเธอให้มากที่สุดแม้จะยากลำบากแต่เธอก็พยายามอย่างเต็มที่เวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่อาจรู้ได้ในที่สุดเธอก็เห็นแสงระยิบระยับในระยะไกลเธอรีบเร่งฝีเท้าหัวใจเต้นแรงด้วยความหวังเมื่อเข้าใกล้เธอพบว่าที่นั่นคือน้ำพุขนาดเล็กที่มีน้ำใสราวกับคริสตัลผุดขึ้นมารอบๆน้ำพุมีนาฬิกาทรายหลากหลายขนาดวางเรียงรายอยู่นี่คงเป็นน้ำพุแห่งการเวลาที่เสียงนั้นพูดถึงสินะเธอพูดกับตัวเองก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ๆน้ำพุและสังเกตเห็นว่าน้ำในน้ำพุไหลขึ้นบ้างไหลลงบ้างบางครั้งก็หยุดนิ่งเช่นเดียวกับนาฬิกาทรายรอบๆที่ทรายในนั้นไหลไปในทิศทางที่แตกต่างกันไปเธอนั่งลงข้างน้ำพุพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเวลามันไม่ได้เดินไปข้างหน้าเสมอไปบางครั้งมันก็ถอยหลังบางครั้งมันก็หยุดนิ่งแต่ทั้งหมดนี่เป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนที่ของเวลาเธอพูดกับตัวเองด้วยความเข้าใจเธอเริ่มรู้สึกถึงจังหวะของเวลาในตัวเธอเองจากนั้นเธอก็หลับตาลงและปรับลมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะในการไหลของน้ำพุทันใดนั้นเธอก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงร่างกายของเธอเริ่มกลับสู่สภาพปกติไม่แก่เกินไปไม่เด็กเกินไปแต่เป็นตัวเธอในวัยปัจจุบันเธอลืมตาขึ้นพบว่าทะเลทรายล้อมรอบตัวเธอมองเห็นเส้นทางที่ทอดยาวออกไปจากน้ำพุนำไปสู่ขอบทะเลทรายอันกว้างใหญ่ทันใดนั้นเสียงลึกลับก็ดังขึ้นอีกครั้งเจ้าได้เรียนรู้บทเรียนแห่งทะเลทรายแห่งการเวลาแล้วจงจำไว้ว่าเวลาไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันและใช้มันให้เป็นประโยชน์ราชินียิ้มรู้สึกถึงพลังใหม่ที่เกิดขึ้นในตัวเธอดื่มน้ำจากน้ำพุก็รู้สึกสดชื่นและมีพลังมากขึ้นทันทีขอบคุณสำหรับบทเรียนนี้เธอกล่าวก่อนจะเริ่มเดินทางสู่เส้นทางที่ปรากฏเธอเดินมาถึงขอบทะเลทรายแล้วก็พบว่าม้าของเธอมายืนรออยู่ก่อนแล้วมันกลับมาเป็นม้าที่โตเต็มวัยดังเดิมเจ้าก็ผ่านการทดสอบมาได้แล้วเช่นกันสินะราชินีลูบหัวม้าอย่างรักใคร่พลางกระโจนขึ้นที่หลังของม้าอย่างคล่องแคล่วขณะที่ม้าก็เริ่มวิ่งเธอมองไปยังทะเลทรายเป็นครั้งสุดท้ายและรู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งขึ้นและพร้อมสำหรับการทดสอบครั้งต่อไปข้าจะต้องตามหาท่านต่อไปท่านพี่ข้าจะไม่ยอมให้เวลามาเป็นอุปสรรคอย่างแน่นอนจากนั้นเธอก็ควบม้าออกไปอย่างรวดเร็วมุ่งหน้าสู่การผจญภัยครั้งใหม่ที่รออยู่เบื้องหน้าราชินีไม่รู้เลยว่าเธอจะต้องเจออะไรอีกแต่เธอรู้ว่าเธอพร้อมแล้วสำหรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นการเดินทางที่ยากลำบากผ่านทุ่งหญ้ากว้างและภูเขาสูงจนในที่สุดก็มาถึงชายป่าทึบที่แปลกประหลาดต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์สีเงินวาวใบไม้เปล่งประกายระยิบระยับเมื่อต้องแสงอาทิตย์ราชินีลงจากหลังม้าเดินเข้าไปใกล้ๆเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากป่าแห่งนี้ที่นี่ช่างดูประหลาดจริง
แต่ข้ารู้สึกว่าเส้นทางของข้าต้องผ่านป่านี้ไปอีกในขณะที่เธอกำลังพิจารณาจู่ๆก็มีเสียงกระซิบดังมาจากในป่าเสียงนั้นดูทรงพลังมากผู้เดินทางเจ้ากล้าพอที่จะเข้ามาในป่าแห่งความฝันที่สูญหายหรือไม่ราชินีตกใจเล็กน้อยแต่ก็รวบรวมความกล้าก่อนจะตอบกลับไปอย่างมั่นใจข้าคือราชินีแห่งอาณาจักรอันไกลโพ้นข้ากำลังจะมาตามหาพระสวามีของข้าและข้าจะไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้น ดีมากราชินีผู้กล้าหาญแต่เจ้าจงระวังป่านี้จะทดสอบจิตใจของเจ้าเจ้าจะได้เห็นความฝันที่สูญหายไปของผู้คนมากมายรวมถึงของตัวเจ้าเองบางคนหลงทางในความฝันเหล่านั้นและไม่สามารถออกมาได้เจ้าพร้อมหรือยังข้าพร้อมแล้วเธอหันไปผูกม้าไว้กับต้นไม้ริมป่ารออยู่ที่นี่นะเจ้าเพื่อนรักข้าจะรีบกลับมาหาเจ้าเธอกล่าวกับม้าคู่ใจก่อนจะก้าวเข้าสู่ป่าอันลึกลับทันทีที่ก้าวเข้าไปในป่าเธอก็รู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่โลกอีกใบแสงสลัวสีเงินส่องผ่านใบไม้สร้างเงาประหลาดบนพื้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังอยู่รอบตัวราวกับว่าต้นไม้กำลังพูดคุยกันเธอเดินลึกเข้าไปในป่าและเริ่มเห็นภาพประหลาดปรากฏขึ้นรอบตัวภาพของผู้คนที่กำลังไขว่คว้าหาบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ไม่สามารถเอื้อมถึงราชินีเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังวิ่งไล่ตามผีเสื้อแต่ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่สามารถจับมันได้เธอเห็นชายชราที่กำลังปีนป่ายขึ้นไปบนยอดเขาสูงแต่ทุกครั้งที่ใกล้ถึงยอดเขาเขาก็กิ้งตกลงมานี่คือความฝันที่สูญหายของพวกเขาสินะราชินีคิดรู้สึกสะเทือนใจกับภาพที่เห็นเธอเดินเข้าไปและเดินต่อไปเรื่อยๆและพบกับภาพของหญิงสาวที่กำลังร้องไห้มองดูผู้คนเดินจากไปไม่ว่าจะวิ่งตามเท่าไรก็ไม่สามารถไล่ตามทันราชินีรู้สึกเจ็บปวดในอกเธอนึกถึงพระสวามีของเธออย่างมากไม่ข้าจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นข้าจะตามหาท่านพี่จนพบเธอพูดกับตัวเองขณะที่เดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆภาพรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปและเธอก็พบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในวังของตัวเองแต่มันว่างเปล่าและทรุดโทรมมากนี่มันใช่แล้วนี่คือความฝันที่สูญหายของเจ้าความฝันที่จะได้ครองคู่กับสวามีของเจ้าปกครองอาณาจักรร่วมกันแต่บัดนี้ทุกอย่างกลายเป็นเพียงซากปรักหักพังราชินีหัวใจเต้นแรงน้ำตาคลอเห็นภาพของตัวเองนั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างโดดเดี่ยวและเศร้าโศกไม่นี่ไม่ใช่ความฝันของข้าความฝันของข้ายังไม่สูญหายเธอเดินเข้าไปหาภาพของตัวเองบนบัลลังก์อย่างช้าๆข้าจะไม่ยอมจมอยู่กับความเศร้าโศกข้าจะออกตามหาสวามีของข้าและข้าจะต้องพบพระองค์นี่ต่างหากคือความฝันที่แท้จริงของข้าทันใดนั้นภาพรอบตัวก็เริ่มสั่นไหวเธอรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังจะพังทลายราชินีหลับตาลงนึกถึงภาพของเธอและสวามียืนเคียงข้างกันอย่างมีความสุขนี่คือความฝันของข้าและข้าจะทำให้มันเป็นจริงเธอพูดอย่างมุ่งมั่นเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้งเธอก็พบว่าตัวเองยืนอยู่ที่ชายป่าอีกด้านหนึ่งของป่าแห่งความฝันที่สูญหายที่อยู่เบื้องหลังเธอเจ้าทำได้แล้วราชินีผู้กล้าหาญเจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าความฝันของเจ้ายังคงแข็งแกร่งจงรักษามันไว้และมันจะนำทางเจ้าต่อไปเธอรู้สึกถึงพลังใหม่ที่เกิดขึ้นในใจเธอหันไปมองป่าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเรียกม้าของเธอ
ซึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เรามาใกล้แล้วนะเพื่อนรักแต่การเดินทางของเรายังไม่จบเรายังมีความฝันที่ต้องทำให้เป็นจริงราชินีควบม้าออกไปมุ่งหน้าสู่การผจญภัยครั้งต่อไปด้วยความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเธอรู้ว่าไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดเธอจะไม่ยอมปล่อยให้ความฝันของเธอสูญหายไปอย่างเด็ดขาดหลังจากผ่านป่าแห่งความฝันที่สูญหายราชินีก็เดินทางต่อไปอีกหลายวันจนมาถึงเชิงเขาของเทือกเขาสูงตั้งตระหง่านยอดเขาปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกสีเงินดูลึกลับและน่าเกรงขามเธอลงจากหลังม้ามองขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงชันอยู่เบื้องหน้าดูเหมือนว่าเส้นทางของเราจะต้องผ่านเทือกเขาแห่งนี้แต่ข้ารู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่เทือกเขาธรรมดาทันใดนั้นเสียงกึกก้องก็ดังมาจากภูเขาราวกับว่ามันกำลังจะพูดผู้กล้าเจ้าได้มาถึงภูเขาแห่งความทรงจำแล้วที่นี่เจ้าจะต้องเผชิญกับความทรงจำทั้งหมดในชีวิตของเจ้าทั้งดีและร้ายทั้งสุขและทุกข์เจ้าพร้อมที่จะเดินทางผ่านความทรงจำนี้หรือไม่เธอสูดหายใจเข้าลึกรวบรวมความกล้าก่อนจะตอบอย่างหนักแน่นว่าข้าพร้อมแล้วดีจงเริ่มการเดินทางของเจ้าแต่จำไว้อย่าหลงอยู่ในความทรงจำจงเรียนรู้จากมันและก้าวต่อไปราชินีหันไปลูบหัวม้าของเธอเจ้าคงตามข้าขึ้นไปไม่ได้รอข้าอยู่ที่นี่นะแล้วข้าจะรีบกลับมาจากนั้นเธอก็เริ่มปีนป่ายขึ้นเขาเมื่อเริ่มปีนขึ้นไปเธอก็รู้สึกว่าอากาศรอบตัวเปลี่ยนไปเมฆหมอกสีเงินรอบตัวเธอและภาพความทรงจำต่างๆเริ่มปรากฏขึ้นภาพแรกที่เธอเห็นคือตอนที่เธอยังเป็นเด็กกำลังวิ่งเล่นในสวนของวังเสียงหัวเราะของเธอดังก้องไปทั่วราชินียิ้มกับภาพตรงหน้ารู้สึกถึงความสุขและไร้เดียงสาในวัยเด็กแต่แล้วภาพก็เปลี่ยนไปเธอเห็นตัวเองตอนที่สูญเสียพ่อแม่ความเศร้าโศกท่วมท้นในหัวใจเธอรู้สึกน้ำตาคลอแต่เธอก็ต้องก้าวต่อไปยิ่งปีนสูงขึ้นภาพความทรงจำก็ยิ่งหลั่งไหลมามากขึ้นเธอเห็นวันที่ได้พบกับพระสวามีครั้งแรกความรู้สึกตื่นเต้นและความรักที่เริ่มก่อตัววันวิวาห์อันแสนสุขและช่วงเวลาแห่งความสุขที่ได้ปกครองอาณาจักรร่วมกันแต่แล้วก็มาถึงความทรงจำที่เจ็บปวดวันที่พระสวามีจากไปความรู้สึกสิ้นหวังและโดดเดี่ยวราชินีรู้สึกหัวใจถูกบีบรัดแต่เธอก็ยังคงก้าวต่อไปขณะที่ปีนสูงขึ้นเรื่อยๆราชินีก็เริ่มเข้าใจบางสิ่งทุกความทรงจำทั้งดีและร้ายล้วนมีความหมายหล่อหลอมให้เธอเป็นคนที่เข้มแข็งในวันนี้เมื่อใกล้ถึงยอดเขาเธอก็มองเห็นภาพทรงจำสุดท้ายเป็นภาพของเธอที่กำลังออกเดินทางจากวังเพื่อตามหาพระสวามีของเธอเธอเห็นความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในดวงตาของตัวเองนี่แหละคือตัวข้าข้าคือผลรวมของทุกความทรงจำทั้งสุขและทุกข์และข้าจะใช้มันเป็นพลังในการก้าวต่อไปให้ได้ในที่สุดราชินีก็มาถึงยอดเขาเมฆหมอกสีเงินก็สลายหายไปเผยให้เห็นทิวทัศน์อันงดงามของโลกเบื้องล่างและแล้วเสียงจากภูเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งเจ้าได้ผ่านการทดสอบแล้วราชินีผู้กล้าหาญเจ้าได้เรียนรู้ที่จะยอมรับและเข้าใจความทรงจำทั้งหมดของเจ้าบัดนี้เจ้าพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางต่อไปราชินียืนอยู่บนยอดเขารู้สึกถึงพลังใหม่ที่เกิดขึ้นในตัวเธอมองไปยังเส้นทางเบื้องหน้าเห็นแสงระยิบระยับในระยะไกลนั่นคือจุดหมายของข้าและข้าจะไปให้ถึงข้าจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้เธอเริ่มเดินทางลงจากภูเขาด้วยความมั่นใจและพลังใจที่เต็มเปี่ยมทุกก้าวของเธอแน่วแน่และมุ่งมั่นเธอรู้ว่าไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดเธอจะมีพลังของความทรงจำและประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตเป็นเครื่องนำทาง
เมื่อไปถึงเชิงเขาม้าของเธอก็ยังคงรออยู่อย่างซื่อสัตย์ราชินียิ้มให้มันเรายังมีเส้นทางอีกยาวไกลเพื่อนรักเธอพูดในขณะที่กระโดดขึ้นขี่ม้าอย่างคล่องแคล่วแต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าไม่ว่าจะเจออะไรเราจะผ่านมันไปได้ราชินีควบม้าออกไปมุ่งหน้าสู่แสงระยิบระยับระยะไกลด้วยความหวังและความมุ่งมั่นเธอรู้ว่าใกล้จะพบกับพระสวามีแล้วและไม่มีอะไรหยุดรั้งเธอได้อีกต่อไปราชินีเดินทางต่อไปตามแสงระยิบระยับที่เห็นจากยอดเขาแห่งความทรงจำจนหลายวันผ่านไปในที่สุดเธอก็มาถึงทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ตรงกลางทุ่งมีวังโบราณตั้งตระหง่านอยู่แสงสีทองอันเรืองรองส่องประกายออกมาจากหน้าต่างประตูของวังราชินีรู้สึกหัวใจเต้นแรงนี่คงเป็นที่อยู่ของสวามีของเธอเมื่อเดินเข้าไปใกล้ประตูวังใหญ่ก็ถูกเปิดออกเสียงดนตรีแผ่วเบาก็ดังลอดออกมาตามสายลมราชินีก้าวเข้าไปในวังพบว่าภายในตกแต่งอย่างหรูหราแต่ไร้ผู้คนท่านพี่ท่านพี่อยู่ไหนเจ้าคะราชินีเรียกเสียงสะท้อนของเธอดังกึกก้องไปทั่วทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่ปลายห้องโถงทางเดินราชินีรู้สึกหัวใจเต้นแรงนั่นคือร่างของพระราชาพระสวามีของเธอนั่นเองท่านพี่ราชินีร้องเรียกวิ่งเข้าโผไปกอดพระสวามีของเธอแต่เมื่อเข้าไปใกล้เธอก็ต้องชะงักร่างนั้นไม่ใช่พระราชาที่เธอเคยเห็นแต่เป็นชายชราผมขาวโพลนใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยราชินีของข้าเจ้ามาพบข้าจนได้ชายชราเอ่ยเสียงแหบพร่าราชินียืนนิ่งด้วยความตกตะลึงท่านท่านคือท่านพี่ของข้าจริงหรือใช่แล้วข้าคือคนที่เจ้าตามหาแต่เวลาได้เปลี่ยนแปลงข้าไปมากแต่ข้าเพิ่งออกจากวังมาไม่นานท่านจะแก่ลงขนาดนี้ได้อย่างไรกันเวลาในวังนี้เดินเร็วกว่าโลกภายนอกทุกวันที่เจ้าเดินทางคือหลายปีสำหรับข้าน้ำตาของเธอเริ่มไหลอาบแก้มเธอรู้สึกเจ็บปวดที่เห็นสวามีอยู่ในสภาพนี้ข้าขอโทษที่มาช้าเกินไปชายชรายิ้มอย่างอ่อนโยนไม่เป็นไรที่รักการที่เจ้ามาถึงที่นี่ได้ก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์แล้วแต่ทันใดนั้นเองภาพตรงหน้าก็เริ่มสั่นไหวราชินีรู้สึกเหมือนโลกรอบตัวกำลังจะพังทลายลงนี่มันเกิดอะไรขึ้นเสียงกึกก้องดังขึ้นรอบด้านนี่คือการทดสอบครั้งสุดท้ายราชินีผู้กล้าหาญจงเลือกเถิดระหว่างอดีตที่สูญเสียไปกับอนาคตที่ยังมีความหวังราชินีมองดูชายชราตรงหน้าแล้วหันไปมองประตูวังที่ยังเปิดรอเธออยู่เธอเห็นโลกภายนอกที่สดใสและมีชีวิตชีวาข้าต้องเลือกอย่างนั้นหรือชายชราจับมือเธอไว้แน่นก่อนจะพูดกับเธอว่าเจ้าต้องเลือกนะที่รักระหว่างการรออยู่ที่นี่กับข้าหรือจะกลับไปสู่โลกของเจ้าราชินีรู้สึกหัวใจแทบสลายเธอรักพระสวามีมากแต่เธอก็รู้ว่ายังมีคนอีกมากที่ต้องการเธอหลับตาลงนึกถึงทุกสิ่งที่ผ่านมาการเดินทางการเรียนรู้และการเติบโตข้าเลือกที่จะก้าวต่อไปเมื่อเธอลืมตาขึ้นชายชราและวังนั้นก็หายไปเหลือเพียงทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่เสียงกึกก้องดังขึ้นอีกครั้งเจ้าผ่านการทดสอบแล้วราชินีผู้กล้าหาญ
เจ้าได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางอดีตและก้าวสู่อนาคตทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าและจากแสงนั้นร่างของพระราชาในวัยหนุ่มก็ก้าวออกมาที่รักพระราชาเอ่ยรอยยิ้มประดับบนใบหน้าเจ้าทำสำเร็จแล้วราชินีเห็นดังนั้นก็วิ่งเข้าไปสวมกอดพระสวามีน้ำตาแห่งความสุขก็ไหลอาบแก้มไม่หยุดท่านเป็นท่านจริงๆใช่แล้วเป็นข้าจริงๆและข้าก็ภูมิใจในตัวเจ้ามากเจ้าได้ผ่านการทดสอบทั้งหมดและพิสูจน์ว่าเจ้าคู่ควรกับความรักของเราความรักของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมผ่านการทดสอบและเวลาที่ผ่านมาเรากลับกันเถอะเพคะท่านพี่บ้านเมืองต้องการเราอยู่ราชาพยักหน้าเห็นด้วยทั้งสองขึ้นขี่ม้าด้วยใจมุ่งมั่นกลับสู่อาณาจักรของพวกเขาพร้อมกับความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆที่จะช่วยให้พวกเขาปกครองบ้านเมืองได้ดียิ่งขึ้นและนี่คือจุดจบของการเดินทางอันยาวนานแต่เป็นจุดเริ่มต้นในบทใหม่ในชีวิตของพวกเขาบทบาทที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและความเข้มแข็งที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปจบบริบูรณ์